โอเคครับตอนนี้ช่างแมวก็ปรับเสร็จแล้วก้มเงยนะครับจานเดี๋ยวเตรียมลงไปข้างล่างแล้วครับงานประมาณนี้ก็ทิศทางก็ตรงนะครับ240 องศาก้มเงยก็ประมาณ30นะครับกรุงเทพมหานครนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูสัญญาณล่างนะครับอันนี้ก็ยึดเพิ่มนะครับหรือค้ำก่อนยึดข้างยึดตัวเดียวเสาเลื่อนได้นะเสาเอียงนะครับตัวนี้ก็ยิง2ตัวนะครับเกี่ยวปล่อยยิงเหล็กนะครับ2ตัวเลยขาด้วยกันเหมือนกันเรือมาใช้3ขานะครับนี่เหมือนกันยิง2ตัวนะครับกันเลื่อนนะครับตัวนี้เหล็กฉากใช้เดิมๆเขานี่แหละตั้งให้ตรงแค่นั้นเองนะครับพอดีมีปัญหาสัญญาณล้มบ่อยแล้วก็มีปัญหาติดมีปัญหาแต่วันแรกที่ตั้งนะผมบอกถ้ามาแก้ยึดยิมก็คือยึดแค่ตัวเดียวมันเลยเลื่อนได้ยึด2ตัวมันไม่เลื่อนแน่นอนนะครับเสาค้ำนะครับนี่ครับนี่ยึดโอเคนะขาเดี๋ยวว่าพลาดตรงขาค้ำเดียวครับที่ต้องเจาะยึด2ตัวนะครับช่างแมวย้ำนะครับเผื่อใครจะทำประมาณนี้นะครับให้ยึด2ตัวนะครับการเลื่อนนะครับงั้นขาค้ำเลื่อนได้นะครับก็จะสัญญาณก็จะหายบ่อยนะครับโอเคเดี๋ยวช่างแมวลงไปข้างล่างโอเคครับตอนนี้ก็มาดูสัญญาณนะครับมาดูกันต่อเครื่องนี้อยู่ S2 อยู่นะครับอินโฟดูนะครับมีช่องโมโนนะครับฟ้าลังคึมนะครับประมาณ35เนาะแล้วก็ช่องไหนที่อ่อนช่อง3โนดูแล้วช่อง3เมื่อกี้นะครับดูไม่ได้สัญญาณตอนนี้กดอินโฟดูนะครับ70นะครับพอดีอยู่ที่สูงนะครับอยู่ที่สูงสัญญาณจะแรงนะครับเดี๋ยวช่อง7อีกทีเมื่อกี้ช่อง7แรงนะครับปรับได้นะครับ61นะครับ70นี่ขึ้นลงนะครับโอเคสัญญาณแรงแล้วนะครับตาถือกล้องเดี๋ยวขอเปลี่ยนรีเซิร์ฟเวอร์นะครับเปลี่ยนใส่กล่องเดิมเขาละนี่กล่องของช่างแมวเอามาเทสนะครับที่ก็หลงประเด็นว่าไปอัพเครื่องลูกค้าต้องระวังนะครับว่าเป็นลูกค้าใช้จานเราอยู่ต้องถามลูกค้าด้วยนะครับใช้จานตะแกรงหรือว่าใช้จานทึบอยู่เดี๋ยวอัพมาแล้วก็จะมีปัญหาเวลาช่างมาเซอร์วิสเวลาหรือว่ามาใช้งานมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับต่อกันชักปลั๊กให้ OTA อีกทีนะครับแล้วก็จำเป็นจานตะแกรงกันนะครับถอดปลั๊กนะครับรีเซ็ตเครื่องนะครับดับไปสนิทเลยซับรวมไม่ไฟก็รวมๆเรียบติดแล้วต่อสักพักหยุดภาพแล้วไม่ต้องยศขึ้นเดี๋ยวให้โหลด OTA ใหม่นะครับที่เราดูเวอร์ชันนี้ลืมดูความถี่ยังไงต้องดูด้วยลืมดูค่าหัว LNB ตรวจสอบซอฟต์แวร์อยู่นะครับพอดีว่าจานเราปรับสัญญาณใช้ได้แล้วเราก็จะโหลด OTA ใหม่โหลดไหมเนี่ยตามหลักต้องโหลดนะโหลดยังไงยังมาไหมเปลี่ยนกล่องหรือเปล่านี่กำลังโหลดปรับ OTA อยู่นะครับไม่ขึ้นขีดมาแล้วมารับไม่ได้ไม่มีสัญญาณไม่ยอมโหลดนะครับไม่ยอมโหลดสัญญาณมันก็มาแต่ว่าไม่มีใช่นี่มัน KU ความถี่เปลี่ยนไปเรื่อยมันไม่ยอมโหลดว่ะเสร็จแล้วเรียนมาศูนย์ตั้งค่าดาวเทียมเป็นหมด KU ไม่ยอมอัพเป็นไทยคมค่า LNB เปลี่ยนนะครับแต่ว่าค่าหัว LNB เปลี่ยนแต่ว่าค่าช่องรายการไม่เปลี่ยนเป็น KU อีกเลยเข้าแล้วเป็น
เป็นอยู่นะครับเดี๋ยวลองตั้งค่าโรงงานดูนะตั้งค่าระบบตั้งค่าโรงงานดูนะดูดิได้ไหมกลับไหมโอ้ก็ยังเป็น KU เลยลองหมุนอีกทีครับเราเสียบปลั๊กใหม่งั้นต้องให้ไปอัพบริษัทแล้วมั้งถ้าไม่ได้อัพซอฟต์แวร์นะครับอีกทีนะครับมาไม่มาลงแล้วครับโอเคนี่มาแล้วได้แล้วไม่ยอมขึ้นนะครับถ้าขึ้นนี้ได้แล้วแน่นอนนะครับรอนิดนึงไม่ได้ต้องไปอัพเครื่องต่อเครื่องนะก็ลงอัพคอมก็OTA ชัดละ65 67 68 10อ่ะห้ามปิดเครื่องนะครับบอกครับแล้วอยากจัดแกงเราป๊อกอโหลดนี้น่าจะมานะช่องรายการโอเคมาแล้วครับมาแล้วครับโอเคช่องดีไทยนะครับสารคดีนะครับมาแล้วสัญญาณแข่งแล้วในฮอ184โอเค2ช่วง3อ่อนนิดๆนะอ้าวไม่อ่อนอย่างแค่นี้ เท่ากันกับช่อง3มันอ่อนเนี่ยแค่นี้เครื่องรุ่นใหม่แรงกว่าเยอะเลยแต่ภาคใจไฟไม่ค่อยดีแล้วมั้งใช้จานไม่ตรงนะครับโมโน โมโนกัน กด29เลยอันนี้มันโมโม่ดูได้หมดอยู่ก็แรงนะแนวเวอร์แรงแนวฮออ่อนนิดนึงไม่มีปัญหาที่ กล่องรับสัญญาณ ถ้าใหญ่ไฟแล้วมั้งแน่ใจโอเคมาเราก็ขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมสัญญาณปรับจานดาวเทียมแล้วก็กล่องรีเซิร์ฟเวอร์ดาวเทียม S9 นะครับผมว่าจะมีประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการตรวจเช็คซ่อมลูกค้านะครับสวัสดีครับสู้ๆครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe ด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวและผู้ช่วยตาทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับขอบ จุ คุ ด ณ ไป ครับ ครับสตาร์ครับ